ดราม่าตุกตุกฟันนักท่องเที่ยวใครผิดบอกเลยนะว่าตุกตุกไม่ผิดแต่ที่ผิดคือระบบคือคนที่มีหน้าที่ออฟสังเกตไหมเวลาตอนที่เราไปเที่ยวอะเราจะพูดถึงทางการพูดถึงระบบพูดถึงคนที่มีอำนาจในการจัดการใช่ปะเราไม่เคยว่าคนทำมาหากินเลยตุ๊กเนี่ยเขาก็คือคนทำมาหากินคนนึงโอเคเขาอาจจะพูดอาจจะถูกหรือไม่ถูกใจเราแต่ว่าเขาคือทำอาชีพนี้มานานแล้วสิ่งที่ผลักให้เขาไปทำอาชีพแบบนั้นก็คือใครระบบถูกไหมก็คือระบบก็คือการที่ไม่รู้จะทำอะไรก็ต้องไปขับรถรับจ้างแล้วทีนี้มันก็ชีวิตไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นคืออ๊อฟบอกก่อนไม่ได้บอกว่าเขาทำถูกแต่อ๊อฟบอกเลยว่าพวกนี้เขาไม่ได้ผิดคนที่ขับตุ๊กๆหรือว่าขับรถรับจ้างทั้งหลายระบบเป็นคนถีบให้เขาไปเป็นแบบนั้นต้องไปขับรถรับจ้างเพราะเขาไม่มีช่องทางอื่นแต่ว่าระบบก็ทำให้เขาต้องมีค่าเจ้าที่แต่ว่าพวกนั้นเขาไม่ต้องทำซึ่งอ๊อฟก็ไม่ได้บอกว่าเรียกรถผ่านแอปผิดนะงานนี้ระบบผิดเต็มอย่างเดียวฉะนั้นเขาไม่ยอมอยู่แล้วที่เมื่อเห็นคนเรียกแอปบางคนก็อาจจะมีความรู้ไม่มากเขาก็มองว่าพวกที่เราเรียกรถผ่านแอปทั้งหลายมาแย่งงานเขาก็ไม่พอใจตามแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยก็คือจะมีการเชิญชวนซึ่งเราโดนประจำคือเวลาลุงป้าอย่างเราเนี่ยไปตามแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนแล้วก็บ่นเกี่ยวกับระบบขนส่งเนี่ยก็มักจะมีบ้างบางคนก็บอกว่าโอ้บ่นจังเขามีก็ดีแล้วอะไรเงี้ยที่ลุงป้า2 คนอย่างเราบ่นเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะมีคนมาแขวะแต่ว่าพอคนดังๆนะพี่ญี่ปุ่นพี่เกาหลีไปโดนมีคนเห็นใจกันเป็นแถวเลยแล้วก็มารุมดราม่าตุกๆมันก็เหมือนจะดีแต่ว่าพอสักพักหนึ่งเรื่องเริ่มเงียบก็จะจบกันไปคือเขาเหมือนดูละครที่พระเอกของเขาไปโดนซึ่งมันก็จบซึ่งมันไม่ใช่คนที่ไปเห็นใจเขาเนี่ยกับดูละครน่ะเอ็นดูแล้วก็สงสารพระเอกส่วนคนที่เป็นตัวร้ายก็คืออีป้าตุ๊กส่วนตัวพวกเราแล้วเนี่ยไม่ได้เคยมองว่าตุ๊กเขาเป็นตัวร้ายมันเป็นปัญหาที่ปลายเหตุคือเขาไปสนใจแต่คนดังโดนแต่ปัญหาคือว่าปลายเหตุไงอย่างที่บอกมันมีเรื่องพวกนี้เยอะแยะพอเป็นข่าวเป็นอะไรดังขึ้นมาก็จะสนใจทีนึงเสร็จแล้วก็จบกันไปแค่นั้นบนแย่จังเลยคนในคลิปนู่นนั่นนี่เหมือนดูละครน้ำเน่าเสร็จแล้วก็ไปด่านางร้ายแต่ต้นเหตุที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นน่ะพวกรถรับจ้างทั้งหลายอ่ะถ้าใครไปเองอ่ะเรื่องมันเกิดขึ้นบ้านตัวเองแท้ๆเนี่ยทำเหมือนเพิ่งเคยรู้เกิดมาเพิ่งเคยรู้ว่ามีเรื่องแบบนี้หรือทำไมถึงเพิ่งจะโวยวายอันนี้แหละคือประเด็นที่อ๊อฟสงสัยเขาไม่เคยไปเหรอตามแหล่งท่องเที่ยวไม่เคยโดนเชิญชวนเหรอเราไม่ได้ว่าคนเชิญชวนอย่างที่บอกเขาต้องทำเพื่อหาเลี้ยงชีพแต่ระบบเนี่ยเป็นตัวผลักให้เขาเป็นแบบนั้นระบบก็คือโดยรวมทำให้เขาไม่มีจะกินเขาต้องไปทำแล้วเขาก็ต้องหาเงินส่วนหนึ่งก็คือเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอีกส่วนหนึ่งก็คือไปจ่ายเจ้าที่ทีนี้อ๊อฟก็มีตัวอย่างหนึ่งที่อย่างของพัทยาซึ่งเมื่อก่อนเคยมีปัญหาคล้ายๆอย่างนี้คือต้องบอกก่อนว่าเวลาเราไปที่ไหนในประเทศไทยโดยมากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยซ้ำถ้าเดินข้างถนนนะคนขับรถเฉยๆอาจจะไม่เจอ ก็คือรถก็จะโฉบมาไปไหนแท็กซี่ไหมตลอดเวลาแล้วก็จะเป็นราคาเหมาถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีคนอื่นอยู่บนรถคือเขามาเชิญชวนเขาอยากได้ราคาเหมาอยู่แล้วถ้าเกิดเราจะเอาราคาปกติก็คือไปยืนรอตามเส้นทางที่เขาวิ่งแล้วก็มีคนอื่นอยู่บนรถอยู่แล้วอันนั้นก็เป็นราคาโดยสารปกติพัทยาก็เคยมีปัญหานั้นคนไม่กล้ามาพัทยาก็เพราะว่ากลัวราคาเหมาแต่ทีนี้ตอนเนี้ยที่อ๊อฟอยู่เนี่ยพัทยาก็คือได้แก้ปัญหานี้คือเรื่องของการแก้ปัญหาโอเคขึ้นเยอะมากแต่ว่าไม่ได้บอกว่าระบบขนส่งตอนนี้ดีแล้วนะคือรถเนี่ยเขาวิ่งเป็นเส้นทางของเขาแล้วก็ครั้งละ10 บาทก็คือถ้าเกิดว่าเราอยู่นอกเส้นทางของรถประจำทางน่ะเขาก็จะมีรถที่จอดอยู่ตามด้านหน้าแหล่งท่องเที่ยวต่างๆอันนั้นเป็นเรื่องเหมามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเราไม่ว่าอะไรเราเคยเจอคล้ายๆอยู่ครั้งหนึ่งแต่ว่ามันนอกเส้นทางอย่างที่จีบอกไงข้ามจากตลาดน้ำ4 ภาคมาปุ๊บเจอรถรับจ้างจอดอยู่เขามาเชิญชวนอันนั้นคือเป็นนอกเส้นทางแต่ตามเส้นทางปกติพัทยาเหนือกลางใต้จอมเทียนอะไรอย่างนี้ที่เขาวิ่งประจำ10 บาทแล้วสิ่งที่จีชอบก็คือพัทยาน่ะเขาจะแบ่งเป็นเส้นทางอย่างเช่นเส้นทางจอมเทียนวงกลมซอยเทพสิทธิ์เขาจะแบ่งเป็นเส้นทางซอยย่อยหนึ่งก็คือ10 บาทแล้วคุณก็จะไปต่ออีก10 บาทแล้วเอาต่อไปอีก10 บาทเป็น20 บาท30 บาทเราโอเคเลยไม่ได้หมายความว่าเขาจะดีมากสมบูรณ์แบบนะเพราะว่าคือเราไม่สามารถที่จะดูข้างรถได้ว่าจะไปไหนมีรถคันไหนผ่านเราก็ขึ้นอันนั้นแหละเอาเป็นว่าปัญหาที่เขาแก้ไปได้แล้วก็คือที่นักท่องเที่ยวโดนราคาเหมาอันนี้เรียกได้ว่าน่าจะแทบไม่เจอ
และไอ้เรื่องที่ว่าจังหวัดอื่นมีขับรถมาข้างๆเราแท็กซี่ไหมแท็กซี่ใหม่อันนี้ก็ไม่เจอที่เราล่องมาตั้งแต่เชียงใหม่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยเราเจอมาตลอดแต่พัทยาเราไม่เจอแล้วถามว่าคนขับเขาคุ้มไหมล่ะแค่10 บาทคุ้มหรือเปล่าถ้าเขาเหมาเหมา500 1,000อะไรแบบเนี้ยเขาก็จะได้แค่นั้นอยู่ทั้งวันใช่ปะแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาวิ่งไปวิ่งมารอบนึงมีคนขึ้นตั้ง10 กว่าคนนะสมมุติเราตีอย่างต่ำๆก็คือ10 คนใช่ปะก็100วิ่ง10 รอบก็1,000วันหนึ่งวิ่งได้ตั้งหลายรอบไม่ต้องมาเชิญชวนไม่ต้องเหนื่อยพูดจาหวานล้อมอะไรพวกนี้ด้วยแล้วก็มีหน้าที่ขับอย่างเดียวสบายจะตายไม่ต้องโดนคอรหาด้วยเนาะวันหนึ่งจะได้สักกี่รอบราคาเหมาเนี่ยน่าจะ2 รอบอย่างมากราคาเหมาก็คือเขาไปรอนะอยู่ที่นั่นเลยหลายชั่วโมงเลยมันก็ดูเป็นราคาที่สมเหตุสมผลแต่ปัญหาคือการเชิญชวนเชื้อชวนไงให้เอาก้อนนี้ให้ได้ซึ่งเขาไม่ได้คำนวณนะว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยพัทยาอย่างที่จีบอกแค่10 บาทเนี่ยแต่วิ่งสัก10-20 รอบเนี่ยเผลอๆจะมากกว่าราคาเหมาของเขาซะอีกอย่างที่บอกว่าคนขับเขาไม่ได้ผิดไงแต่คนที่ผิดคือระบบแล้วก็คนที่เป็นทางการที่สอนให้เขาทำแบบนั้นใช่นี่เรามาพูดถึงระบบกันดีกว่าอย่างที่บอกนะย้ำเลยปัญหามันมาจากระบบเจ้าที่มีพูดมาตลอดตั้งแต่เริ่มทำคลิปท่องเที่ยวทีนี้พูดถึงพัทยาว่าแก้ปัญหาเรื่องราคาเหมาไปได้แต่ก็ไม่ได้บอกว่าดีเลิศประเสริฐศรีมากเพราะว่ารถก็ยังคงอย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือเป็น2 แถวแปลกมากๆว่าไทยเป็นเมืองร้อนนะแต่รถโดยสารก็กลับมีแต่รถร้อนนี่ถ้าเราไม่นับกรุงเทพนะเรื่องความร้อนของรถเนี่ยเราตัดออกไปเลยเริ่มต้นด้วยการที่ใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วเรื่องรถแอร์เนี่ยเราไปพัฒนาทีหลังสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยก็คือรถ2 แถวแต่ว่าสิ่งที่เราไปเจออย่างที่อยุธยาที่เราไปมาเนี่ยมีรถประจำทางก็จริงแต่ว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ใช้ถามว่าทำไมนักท่องเที่ยวถึงไม่ได้ใช้รถประจำทาง1คือเราไปอยู่ทั้ง3 คืนเราไม่รู้เลยว่ามีรถประจำทาง ก็ไม่คุ้มที่จะรอด้วยเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะมาเมื่อไหร่ขึ้นตรงไหนเราก็ไม่รู้โอเคคนชาวบ้านท้องถิ่นเขาอาจจะรู้แต่ว่าเราพูดในเชิงนักท่องเที่ยวก็ยกตัวอย่างพัทยาเนี่ยแหละเขามีครบทุกรูทตั้งแต่เหนือกลางใต้เทพประสิทธิ์และจอมเทียนมีครบทุกรูทก็เพราะว่ามันเป็นจุดที่สำคัญใช่ไหมจุดท่องเที่ยวต่างๆเมืองเก่าเมืองโบราณต่างๆควรจะมีรถผ่านให้มากที่สุดของอยุธยาเนี่ยเขาจะมีรถ2 แถวก็จริงแต่ว่ามันนานๆมันไม่ได้วิ่งวนมันวิ่งเป็นรูทที่ไม่ใช่เป็นรูทนักท่องเที่ยวถ้าเป็นรูทนักท่องเที่ยวอย่างก็คือวิ่งวนยกตัวอย่างอันนึงแต่นี่ตรงข้ามกับพัทยาก็คือสุโขทัยซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวเหมือนกันปรากฏว่าแทบจะไม่มีรถโดยสารเลยซึ่งน่าจะเป็นคล้ายๆแบบนี้กับจังหวัดที่ไม่ใช่จังหวัดท่องเที่ยวอื่นๆว่ารถโดยสารอาจจะมีน้อยหรืออาจจะไม่มีเพราะว่าก็บอกว่าเมื่อก่อนเคยมีนะคือตอนนี้เหลืออยู่เส้นเดียวจากเมืองใหม่มาเมืองเก่าแต่ว่ามีแค่สัก3 รอบต่อวันได้มั้งเขาบอกว่าเมื่อก่อนเคยมีเยอะกว่านี้นะแต่ว่าคนเนี่ยเขามีรถขับมีรถมอไซค์ขับกันหมดก็เลยเจ๊งกันไปเลิกกิจการกันไปหลายเจ้าแล้วซึ่งตรงเนี้ยเราก็ยังสงสัยอยู่ว่าอะไรมันเกิดก่อนกันระหว่างว่ารถสาธารณะมันมีน้อยคนไม่มีทางเลือกก็ต้องไปซื้อมอไซค์หรือว่าซื้อรถยนต์ขับกับอีกแบบหนึ่งคือคนมีรถขับกันเยอะและรัฐบาลเลยทำรถสาธารณะน้อยเมืองท่องเที่ยวนี่คือสแตนดาร์ดแล้วควรจะมีรถสาธารณะให้เยอะรถร้อนรถแอร์ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วควรจะมีทั้งประเทศแต่ทำไมจังหวัดที่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวทำไมจึงมีน้อยมากๆหรือมันจึงไม่มีคิดว่าไปติดที่ตรงไหนติดที่ตั้งแต่อดีตใช่ไหมที่เขาอยากให้คนมีรถส่วนตัวแล้วคนก็ไม่ใช่อยู่ดีๆจะเสกรถขึ้นมาได้ก็ต้องซื้อก็ต้องผ่อนถูกไหมส่วนเรื่องของเมืองท่องเที่ยวควรจะมีเยอะแล้วก็ไม่ควรจะมีเรื่องของการมาโขกราคาหรือว่ามาราคาเหมากับกลายเป็นว่าตอนนี้มีเฉพาะพัทยาเท่านั้นที่ทำได้เพราะเราก็ปีก่อนๆแล้วก็มีไปภูเก็ตหรืออื่นๆก็แท็กซี่ไม้กันอยู่เรื่อยๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมมีแต่พัทยาที่แก้ได้คือสังเกตว่าทำไมจะต้องมีแต่รถรับจ้างที่มาเชิญชวนเขาได้เยอะกันขนาดนั้นเลยหรือมันมีอะไรที่มันอยู่เบื้องหลังที่มันบีบให้เขาต้องทำแบบนั้นกันแน่ภาพที่เราเห็นว่าไปไหนประจำอยู่ตามจุดต่างๆวันนั้นก็อยุธยาก็อีกนั่นแหละเราเดินผ่านนึกว่าเราเป็นต่างชาติก็เชิญชวนwhere you go ราคาเท่านี้นะอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้ถามเลยเราก็สงสัยว่าทำไมเขาจึงไม่ทำป้ายใหญ่ๆเอาไว้แล้วทำราคาไว้เลยคุณอย่าไปตรงนี้คือเหมือนกับว่าเขาต้องการให้เราเนี่ยไปกับเขาทีนึงเป็นชั่วโมงให้เขาพาไปนู่นไปนี่แต่สรุปว่าเราอยากไปแค่จุดเดียวขึ้นมาล่ะก็มีเหมือนกันแต่ว่าจากวัด A ไปวัด B เงี้ยห่างกันประมาณ500 เมตรจะเดินก็เดินได้แต่ว่าบางทีเราขี้เกียจเดินไงแดดมันร้อนเราก็อยากจะนั่งรถนะเราเรียกรถจากจุด A ไปจุด B แค่ครึ่งกิโลเนี่ย
เขาเก็บเรา100ไงมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เคยไปอยุธยาแล้วเขาก็เก็บ60 บาทซึ่งก็โอเคนะเราโอเคแต่ว่าทีนี้เราไม่ได้ไปแค่2จุดไงเราไป A B C D E F G ทีนี้คูณเข้าไปดิเราไปกี่ที่อ่ะคือพัทยาเนี่ยเป็นการเดินทางที่จีรู้สึกว่าโอเคที่สุดแล้วเพราะว่าเขาจะเป็นเส้นทางของเขา10 บาทแล้วก็ไปต่ออีกจุดหนึ่งสมมตินะจีอยู่ลุมพินีจอมเทียนซึ่งมันอยู่ท้ายซอยของจอมเทียนเลยใช่ปะไกลสุดของขอบเลยจากลุมพินีใช่ปะจีจะไป Walking Street 10 บาทสมมติที่จากลุมพินีไป Terminal 21ขึ้นจากลุมพินี10 บาทแล้วจีก็จะไปลงปลายทางของเส้นจอมเทียนนี้เสร็จปุ๊บแล้วก็ต่อจากเส้นตรงเนี้ยคือต่อกันไปเลยนะเราสามารถที่จะลงตึ๊ดแล้วก็ต่อทันทีโดยที่เราไม่ต้องเดินเลยนะลงรถคันนี้แล้วก็ไปขึ้นรถอีกคันหนึ่งแล้วก็เพื่อที่จะไปเทอร์มินอลได้เลยอย่างเงี้ยอีก10 บาทกลายเป็น20 บาทแล้วสมมติว่าที่จะจากเทอร์มินอลนะไปนาเกลือปราสาทสัจธรรมก็อีก10 บาทจากเทอร์มินอลไปพัทยากลางไปเทรนทัลที่ก็ขึ้นเป็นวงกลมอีก10 บาทแต่ถ้าจะให้ดีก็คือน่าจะขยายวงกว้างไปกว่านี้หน่อยคือไม่ได้บอกดีเลิศมากแต่ว่า come back to standard สิ่งที่มันควรจะเป็นก็คือแบบนี้คำว่าสแตนดาร์ดไม่ได้นับตัวรถแต่นับเรื่องของค่าเดินทางแล้วก็เส้นทางสรุปก็คือไม่ใช่ว่ารถรับจ้างนี้มีไม่ได้ควรจะมีแต่ทำไมเขาจึงไม่ทำตัวเป็นรถรับจ้างปกติเหมือนอย่างแท็กซี่ในกรุงเทพต้องการจะไปไหนก็โบกเอาเสร็จแล้วก็มีราคาตามเกณฑ์แล้วคุณจะไม่ขึ้นก็เรื่องของคุณเรามีราคานี้บอกจะแพงหรือถูกอีกเรื่องนึงแต่อันนี้คือเราโบกเมื่อไหร่ก็ราคาเหมาแล้วก็จะมีการเชิญชวนว่าไปต่อนี้ไหมนี่ไหมปุ๊บสักหนึ่งฟาดไป1,000 กว่าสิ่งที่อยากจะสื่อคือเราในฐานะคนไทยเนี่ยอย่าไปโฟกัสผิดจุดว่าพี่ญี่ปุ่นพี่เกาหลีที่ดังๆเขามาคือพระเอกโดนผู้ร้ายกระทำไม่ใช่พอเขาเลิกพูดถึงก็คือจบกันไปแต่เราควรนะโฟกัสที่การติดตามการแก้ไขระบบคือเขามาจุดประเด็นก็ดีแล้วเพราะว่าลุงป้าพูดแล้วไม่มีใครสนใจแต่ว่าพี่ 2-3 คนดังๆจุดประเด็นให้แล้วฉะนั้นเราควรจะมีการต้องติดตามกันต่อไปสิ่งที่ควรแก้ก็คือระบบหมายถึงว่ามีการวางเรื่องของการเดินทางให้เป็นระบบระเบียบอย่างเช่นที่ไม่รู้จะดูที่ไหนก็มาดูที่พัทยาว่าเขาแก้ปัญหาเรื่องราคาเหมาได้ยังไงมีการจัดแบ่งเส้นทางรถคันนี้จะวิ่งตามเส้นทางนี้แล้วก็ราคาปกติจะราคาเท่าไหร่ก็อีกเรื่องนึงแต่เป็นราคาปกติผู้โดยสารรับรู้จะขึ้นไม่ขึ้นก็แล้วแต่ผู้โดยสารไม่ต้องมีการมาแท็กซี่ไหมถ้าออกจากสถานีรถไฟหรือสถานีรถบัสก็เดินออกมาปุ๊บเจอนี่รถที่จะไปอันนี้ขึ้นตรงนี้แล้วก็ราคาเท่านี้คือเรายังไม่ได้คาดหวังเรื่องความเลิศหรูนะว่าจะต้องเป็นรถดีๆแบบต่างประเทศเอาแค่เนี้ย2 แถวก็ได้แต่ว่ามีการสื่อเรื่องราคาสื่อเรื่องเส้นทางคุณจะไปนี้ก็คือราคานี้จบขึ้นไปสบายใจไม่มีแบบว่ากลัวราคาเหมาหรือออกนอกเส้นทางไม่ต้องกลัวว่าจะเรียกรถปุ๊บไม่กล้าเรียกเพราะกลัวแพงก็คือรู้ค่าโดยสารอยู่แล้ววิ่งตามรูทของเขาก็คือราคานี้นี่คือให้เป็นธรรมกับทุกคนคือถ้าเกิดคนที่จะมาเขารู้ว่ามันไม่มีการโกงนะราคาคือเท่านี้นะมันมีรถโดยสารที่โอเคแน่นอนจะดีหรือไม่ดีอีกเรื่องนึงเขาก็จะมากันมากขึ้นฉะนั้นคนขับรถรับจ้างเขาก็แค่ขับตามเส้นทางเขาวันนึงหลายๆรอบเขาก็เผลอๆจะได้เท่ากับหรือมากกว่าการต้องมารอเชิญชวนลูกค้าแล้วคือคนเปิดใจคนเขามาเยอะรถก็เก็บราคายุติธรรมรถก็มีรายได้มากขึ้นก็แค่นั้นเราหวังกับการที่เข้ามาจัดระบบจัดเรื่องของราคาให้มันมีความยุติธรรมแค่นั้นก็พอแล้วทีนี้พอมีแบบนี้ทั่วประเทศปุ๊บเราก็ค่อยมาคิดเรื่องของการปรับปรุงตัวรถเราจะมีอะไรไปมากกว่า2 แถวได้บ้างไหมอีกทีหนึ่งแล้วก็ว่าให้ถูกคนการที่ลุงป้าตุ๊กเขาแสดงออกมาแบบไหนมันสะท้อนให้เห็นถึงคนที่อยู่ข้างหลังเขาเป็นแบบไหนอย่าทำแค่เหมือนดูละครว่าคนถูกกระทำแต่ว่าข้างหลังคือเราควรจะมีต่อมไหมแล้วทำไมเขาต้องมาทำแบบนั้นวะทำไมเขาจะต้องมาพูดเชิญชวนขนาดนั้นเหตุเป็นเพราะอะไรคนต้องสงสัยคนต้องสืบหาที่มายิ่งยุคโซเชียลเนี่ยนะเห็นคดีของดาราที่เสียชีวิตเนี่ยยังมีคนไปคุยแล้วเรื่องแบบเนี้ยมันเป็นผลประโยชน์กับคนทุกคนบางทีเราสงสัยเสร็จปุ๊บแล้วก็มีคนมาหาว่าจะสงสัยอะไรนักหนาจะบ่นอะไรนักหนาก็เราก็สงสัยกลับเหมือนกันว่านี่มันปัญหาของบ้านเรานะเกิดมาไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้หรือไงหรือว่าจะต้องรอให้มาเจอเองก่อนหรือคิดว่าหนีไปขับรถแล้วจะไม่เจอขับรถก็มีปัญหาของขับรถเหมือนกันถ้าไม่ได้แก้ที่ระบบนี่แหละที่ทำให้มันเป็นแบบนี้ผลก็คือเวลาไปไหนก็ไม่สะดวกบางทีไม่มีรถต่อให้มีก็ต้องกลัวราคาเหมาคนก็เลยไม่ค่อยอยากไปพอไม่อยากไปก็เสียโอกาสมีเรื่องของผลประโยชน์ต่างๆโผล่มาระบบ2 แถวแบบพัทยาราคาถูก
เป็นเส้นทางแบบนี้เนี่ยนะเรื่องแกร็บเขาจะมีก็มีไปสิแต่ว่าแกร็บแพงกว่านะเป็นเราจะขึ้นอะไรเราจะขึ้น2แถวหรือจะขึ้นแกร็บส่วนใหญ่คงเป็น2แถวคนต่างชาติเขาก็ขึ้นกันเต็มไปหมดเลยแต่มีแต่ต่างชาติขึ้นว่ะไม่ค่อยเห็นคนไทยขึ้นคือแกร็บก็คือตอนรีบๆหรือว่าตอนที่มันสำคัญจริงๆเท่านั้นผลก็คือคนไม่กล้าไปไหนไปแล้วก็กลัวจะโดนโขกหรือไปแล้วก็กลัวจะไม่มีรถอะไรสารพัดนี่แหละคือปัญหาของระบบถ้าสมมติว่าเราคนไทยซื้อรถขับกันสะดวกสบายอยู่แล้วตัดไปแต่ว่าประเทศเราเป็นประเทศท่องเที่ยวต่างชาติที่เขาจะมาเนี่ยถ้าเกิดเขามาพัทยาภูเก็ตอะไรก็โอเคมันดังอยู่แล้วยังไงเขาก็คงจะง้อละมั้งแต่ว่าพูดถึงจังหวัดอื่นที่ต่างชาติไปน้อยมากๆทำไมเขาถึงไม่กล้าไปคือการเดินทางก็ไม่สะดวกด้วยจะไปยังไงก็ไม่รู้ไปถึงแล้วจะเข้าที่พักยังไงก็ไม่รู้ก็ต้องพึ่งพาแบบแท็กซี่ไหมซึ่งก็จะเป็นราคาเหมาแน่ๆไม่ใช่จ่ายไม่ได้แต่ว่าคนเรานะถ้ารู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมเนี่ยเขาก็ไม่อยากใช่ไหมถ้าเกิดเขาเลือกได้ก็มีที่ไปตั้งเยอะแยะเขามีที่อื่นเยอะแยะประเทศอื่นก็อีกที่เขาสามารถไปได้ที่การเดินทางสะดวกกว่าเราฉะนั้นเอาเป็นว่าถ้าแก้ปัญหาเรื่องระบบตรงนี้ได้ราคายุติธรรมมีการจัดแบ่งเป็นระบบระเบียบที่คนมาไม่รู้สึกว่าถูกเอาเปรียบเนี่ยนะจะมีคนมามากขึ้นอย่างแน่นอนแล้วก็ประเทศจะมีรายได้มากขึ้นก็จะมีเงินมาพัฒนาส่วนต่างๆมากขึ้นชีวิตคนโดยรวมก็จะดีขึ้นทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมก็คือพวกคนที่ไม่เกี่ยวกับท่องเที่ยวเนี่ยที่แบบว่าพอมีดราม่าทีนึงก็ค่อยมาสงสารพี่ๆพระเอกทีนึงอะไรเงี้ยเขาก็จะได้ผลประโยชน์ไปด้วยถ้าเกิดมีนักท่องเที่ยวมากขึ้นปัญหานี้อ๊อฟคิดว่าด่าให้ถูกคนอย่าโทษแต่ลุงป้าตุ๊กอันนั้นแค่ปลายเหตุต้นเหตุคือคนจัดการระบบมีเคสแบบนี้อีกมากมายเพราะมันเป็นปลายเหตุ